สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทำสินะจะใครล่ะและนี่คือรายการภาษาอังกฤษบ้านๆ English is everywhere นะคะก่อนอื่นเลยถ้าพูดอะไรผิดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับให้ด้วยนะคะวันนี้พลัมมีคำมาเสนอค่ะคือเป็น verb phrase นะคะคำว่า cop up cop up ออกเสียงผิดขออภัยด้วยนะคะแต่คิดว่าถูก C O U G H U P up cop up ให้ทายว่าแปลว่าอะไร5 วิ1 2 3 4 5มันแปลว่าไม่เต็มใจค่ะอย่างเช่นตัวอย่างประโยคก็คือ cop up all of the money you have taken from me so far ก็คือยอมรับมาซะดีๆว่าคุณเอาเงินฉันไปเดี๋ยวนี้ให้ยอมรับมาเดี๋ยวนี้ว่าคุณเอาเงินฉันไปอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ความหมายของ cop up ที่เป็นภาษาอังกฤษนะคะก็คือ give someone money especially you don't want to ก็คือให้เงินเขาไปโดยที่เราไม่เต็มใจจะให้ค่ะอย่างเช่นเราไม่อยากจ่ายค่าปรับแต่ว่าเราต้องจ่ายอย่างเงี้ยค่ะวันนี้ก็จบเท่านี้นะคะขอบคุณที่รับชมค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องพลัมสินะจะใครล่ะด้วยนะคะเจอกัน EP หน้าค่ะบ๊ายบาย